Copy đối với này sẽ sắp gọi anh vào sau มันจะวิ่งตาม QR code มาแล้วจะบอกว่าในไลน์นี้มีเครื่องจักรอะไรบ้างนี่โหลดเช็คโค้ดเช็คพวกระบบ ICT นะครับอย่างเช่นอะไรครับการตามเปิดตามเปิดได้สกิลกับระหว่างแต่ถ้าเกิดเป็นพวกโซลเดอร์ลิ่งวิชวลเนี่ยเป็นอะไรที่วิชวลนี่สำคัญมากก็คือว่าภาพที่ถ่ายไปภาพสองเนี่ยนะครับถ้าสังเกตน่าจะได้ข้อมูลที่ดีเรามาแล้วใช่ไหมคะเวลาเราต้องการนำเสนองานเราอยากจะใส่เท็กเจอร์ใส่พื้นผิวที่มันอยากให้เรียกว่าเรนเดอร์ค่ะก็คือตรงนี้ค่ะเราจะเห็นได้ว่าพื้นผิวมันโอเคก็เดี๋ยวอัปเดตน้อยนะก็เดี๋ยวก็บอกนะครับงานค่อนข้างที่จะใช้เยอะข้อดีคือว่าตัวนี้จะค่อนข้างที่จะประสิทธิภาพดีกว่าคนนะครับแล้วก็ข้อสำคัญข้อนึงซึ่งทางกราฟิกก็เหมือนกันอัพโหลดไปตัวคอนโทรลแล้วก็ซิมูเลชั่น Third about linear momentum. Linear momentum, if we hit and there's an impact, there's a momentum, right? Towards the board, I does something. It was angular momentum. And stay same. Because we have the pressure going down, same speed, angular momentum. For students, we can say same pushing down here, and the shape the move like for moving forward and moving backward. Still the same move of it. So how we do it? We increase the thrust. Propeller number 1. Propeller number this side. Propeller number 1 and 4. Number 1, number 2. Click on that. Now you can see. Okay. รอบต่อไปมันน่าจะไปร่วมแล้วล่ะอันนี้จะมีเป็นวิดีโอนี่เขาใช้เป็นตัวคลิปเปอร์คลิปเปอร์คลิปเข้าไปมีของมาวางก็บอกให้เลือกขยายอย่างที่เราจะเรียนตามที่ต้องมานั่งมันนู่นจะต้องใช้เวลาเยอะมากจะมาคุยเป็นแบบจะมาเป็นโปรแกรมมิ่ง Copy đối với này sẽ sắp gọi anh vào sau